สวัสดีแฟนๆ GQ นะครับผมเอสสุภานะครับหลายคนน่าจะรู้จักเอสในแง่ของการแบบเป็นทั้งนักกีฬาว่ายน้ำอะไรด้วยครับเป็นนักแสดงเอสว่ายน้ำจริงแล้วระยะเวลามากี่ปีแล้วครับตั้งแต่5ขวบครับผมก็ประมาณ18-19 ปีครับในช่วงเวลา 18-19 ปีนี้มันเป็นยังไงบ้างครับในแง่ของกีฬานี้มันให้อะไรกับเราบ้างเราได้เรียนรู้อะไรจากกีฬาว่ายน้ำบ้างสำหรับผมกีฬาว่ายน้ำคือชีวิต 18-19 ปีเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากแล้วผมรู้สึกว่าจริงตั้งแต่ตอนเริ่มครับก็ไม่ได้คิดว่าต้องจริงจังหรือต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติต้องไปแข่งแมตช์ระดับโลกอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเป้าหมายมันมาตามระยะเวลาตามการทุ่มเทตามโกของแต่ละสเต็ปของการเป็นนักกีฬาจริงๆว่ายน้ำให้โอกาสกับผมให้ personality ให้ตัวตนแล้วกันผมรู้สึกว่าการเป็นนักกีฬามันต้องมีวินัยต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆร่างกายที่เข้มแข็งมากๆแล้วก็ให้โอกาสเราในด้านของการได้ไป experience ในต่างประเทศการเก็บตัวฝึกซ้อมหรือว่าแม้กระทั่งการที่ได้ทุนการศึกษาก็คือตั้งแต่ผมเป็นนักกีฬาและติดเยาวชนอะไรเงี้ยตั้งแต่ประมาณป .6 จนถึงขึ้นมาจนถึงจบมหาลัยผมก็ได้ทุนมาตลอดครับใช่ก็ผมรู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ครอบครัวผมภูมิใจก็เราสามารถแบบผมภูมิใจที่เราไม่ต้องให้พ่อแม่เรามาจ่ายค่าเทอมให้แล้วอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็ด้านของการเป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยผมว่าเราก็ต้องมีวินัยแล้วก็มี mental ที่แข็งแรงพอสมควรครับแสดงว่ามันก็เป็นกีฬาที่ให้อะไรกับคุณหลายอย่างให้เยอะมากครับผมใช่แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยก็เสียชีวิตวัยรุ่นไปเราไม่ได้แบบว่าเที่ยวเล่นเหมือนคนอื่นเราแบบว่าเลิกเรียนแล้วเราก็ต้องแบบตรงไปสระว่ายน้ำเลยแล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องแบบซ้อมวันเสาร์เสร็จปุ๊บแล้วก็พักผ่อนมันเป็นช่วงเวลาแค่1 วันกว่าๆในแต่ละอาทิตย์เท่านั้นที่เราได้พักอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเหมือนเด็กคนอื่นแล้วกันจริงๆมันหล่อหลอมให้คุณเป็นคนยังไงบ้างครับถ้าพูดถึงว่ากีฬาว่ายน้ำเนี่ยครับจริงๆถ้าหล่อหลอมให้เป็นคนยังไงต้องบอกว่าต้องมองย้อนกลับไปเพราะว่าผมตอนนี้กับผมตอนที่เป็นนักกีฬาผมบอกเลยว่าค่อนข้างต่างกันมากคือเมื่อก่อนผมจะโฟกัสไปที่ว่ายน้ำแบบ100%เลยผมจะรู้สึกว่าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการว่ายน้ำผมจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ priority แม้กระทั่งการเรียนก็ตามเพราะผมรู้สึกว่าการที่เราต้องไปเรียนมันรบกวนเวลาพักผ่อนเราคือมันจะมีช่วงที่ผมต้องเก็บตัวฝึกซ้อมหนักมากๆแล้วมันเหนื่อยมากๆแล้วแบบว่าสมมติว่าผมตื่น4:30ลงน้ำตอน5:15ซ้อมเสร็จ7:30ผมต้องรีบนั่งแกร็บไปมหาลัยแล้วต้องเรียนคลาสเช้าคลาสบ่ายแล้วพอคลาสบ่ายเลิกเรียน4 โมงผมต้องออกจากจุฬามากรุงเทพกีฬาให้ทันภายใน1 ชั่วโมงเพื่อมาลงน้ำซ้อมให้ทันเพื่อนๆตอนเย็นอะไรเงี้ยมันจะเป็นลูปที่แบบผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเพราะว่าเราต้องว่ายน้ำไปด้วยแล้วเรียนไปด้วยแต่ว่าตอนนั้นผมก็วิลลิ่งที่จะทำเพราะผมรู้สึกว่าเราทิ้งอะไรไปไม่ได้สักอย่างเลยแต่ในทางกลับกันก็คือมันเป็นช่วงที่เหนื่อยมากเพราะว่าตอนนั้นผมจำได้มันคือช่วงปี 1แล้วผมติดซีเกมปีแรกมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมมากๆผมจำได้เลยคือเข้าไปเริ่มเรียน2 อาทิตย์มีเริ่มสอบครั้งแรกแล้วอะไรเงี้ยคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนนั้นก็รู้สึกเฟลแต่ว่าโฟกัสว่ายน้ำเป็นหลักครับมองกลับไปผมรู้สึกว่าเรา hard working มาก passionate มี passion มีไฟเยอะมากกับการว่ายน้ำเราแทบไม่สนใจอะไรเลยจนกระทั่งเหมือนแบบว่าพอช่วงโควิดครับก็ได้ลองไปแคสซีรีส์ดูอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นช่วงที่ล็อกดาวน์แล้วเราซ้อมไม่ได้แล้วก็เข้าไปคุยกับโค้ชว่ามีอันนี้ติดต่อมานะแบบผมไปได้ไหมอะไรเงี้ยจนโค้ชก็เข้าใจเรามากดีมากครับก็เลยได้ไปแคสซีรีส์เรื่องแรกตอนนั้นก็เลยได้เข้ามาวงการบันเทิงพอได้เข้ามาเล่นซีรีส์เรื่องแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนมันเปิดมุมมองให้เราว่าโหชีวิตนอกสระว่ายน้ำมันเป็นแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่าเหมือนเราได้ใช้ชีวิตเยอะขึ้นนะครับก็จริงๆมันก็เลยรู้สึกสนุกช่วงแรกรู้สึกสนุกมากกับการที่เราสามารถจักโก้ทั้งว่ายน้ำทั้งวงการบันเทิงได้ครับแสดงว่าจริงๆแล้วเหมือนกีฬาว่ายน้ำนี่มันก็อยู่กับคุณมาทั้งเรียกว่าเกือบทั้งชีวิตใช่ไหมถูกต้องครับทั้งชีวิตผมคือเป็นเรื่องที่ผมเก่งเรื่องเดียวเลยก็ว่าได้ใช่ก็คือแบบเหมือนจริงๆผมมีความรู้สึกเฟลนิดนึงที่พอเหมือนเรามาทำวงการบันเทิงใช่ไหมแล้วเราก็มีคนมาถามว่าเอสมีความสามารถอะไรบ้างอะไรเงี้ยนอกจากว่ายน้ำนะผมก็บอกว่าผมไม่มีใช่ผมรู้สึกเฟลตรงนั้นนิดนึงว่าที่ผ่านมาเราใช้เวลาเยอะมากไปกับการว่ายน้ำอะไรเงี้ยซึ่งนะตอนที่เราเป็นนักกีฬาเรารู้สึกว่าเราวิลลิ่งที่จะทำมันเพราะว่ามันแบบทุกคนทำเหมือนกันหมดแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบบรรลุเป้าหมายที่อยากได้อะไรเงี้ย
ใช่แต่ก็ตอนนั้นก็คือเหมือนมันก็เปลี่ยนมุมมองอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเราเหมือนกันนะครับจริงถ้าเหมือนย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงวัยเด็กตั้งแต่คุณเริ่มว่ายน้ำจนก้าวไปสู่ติดทีมชาติครับมันมีสิ่งโมเมนต์ไหนที่คุณคิดถึงมากที่สุดไหมครับในโมเมนต์ที่คิดถึงนะครับจริงๆผมรู้สึกว่ามันก็มีโมเมนต์ดีๆหลายโมเมนต์นะครับผมอย่างตอนที่ผมไปแข่งอายุ 13 ที่สิงคโปร์แข่ง CH ก็คือชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งแรกที่เหมือนมีปลัดของว่ายน้ำเขามาดูแล้วเขาบอกว่าวันนี้ถ้าใครได้เหรียญทองเขาให้เงินสดเลย 30,000 แล้ววันนั้นผมไม่รู้นะผมอยู่ในสระกำลังจะแข่งผมแตะเข้ามาได้เหรียญทองพอดีแล้วเขาก็เอาเงินเป็นแบบปึกมาให้ผมตรงนั้นเด็ก 13ผมได้เงินมา 30,000 ผมดีใจมากผมถามว่าแล้วเขาก็ถ่ายรูปเลยผมถามว่านี่ผมต้องคืนไหมครับคืออันนี้คือได้จริงๆไหมครับอะไรเงี้ยบอกได้จริงเขาให้เลยอะไรเงี้ยก็เป็นเงินรางวัลแรกในชีวิตที่ผมรู้สึกว่าเราว่ายน้ำแล้วเราได้เงินแล้วแบบผมก็พอผมได้เงินมาผมรีบวิ่งไปหาแม่เลยบอกว่าได้เงินรางวัลด้วยอะไรเงี้ยอันนั้นคือเป็นโมเมนต์ที่ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากในฐานะแบบเด็กที่แบบเป็นนักกีฬาว่ายน้ำคนหนึ่งอะไรเงี้ยและอีกโมเมนต์หนึ่งก็คือโมเมนต์ที่ผมได้ไปแข่งกีฬาแห่งชาติแล้วผมก็แบบทำลายสถิติแล้วก็ได้เหรียญทองเยอะมากปีศรีสะเกษอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็มีได้ไปแข่งชิงแชมป์โลกที่UAE ครับอาบูดาบีก็เป็นสเตจที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมครับใช่แต่ว่าถ้าคิดถึง in general ผมรู้สึกคิดถึงความสนุกแล้วกันความสนุกในการว่ายน้ำคือเมื่อก่อนจะรู้สึกสนุกที่ได้ลงน้ำแบบอากาศเย็นได้ว่ายในน้ำเย็นอะไรเงี้ยจะรู้สึกสนุกกับการว่ายน้ำครับเป็นความสนุกที่เราได้ว่ายน้ำใช่ไหมเป็นความรู้สึกที่ เราอาจจะไม่รู้สึกแล้วใช่แต่ว่าคิดถึงถ้าเกิดย้อนกลับไปก็จะคิดถึงความสนุกที่เราได้ลงน้ำได้ว่ายน้ำใช่ไหมครับแต่จริงมันก็อาจจะเป็นกีฬาที่ต้องอยู่กับตัวเองสุดๆครับมากๆใช่ไหมแล้วถ้ามันมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าเบื่อวันนี้ไม่อยากว่ายน้ำเบิร์นเอาท์อะไรบางอย่างเราจัดการยังไงบ้างจริงๆการเบิร์นเอาท์เป็นเรื่องปกติมากที่นักกีฬาในระดับ competitive level ต้องเจอผมก็เคยเจอแล้วผมรู้สึกว่ามัน struggle ค่อนข้างเยอะเพราะว่ากีฬาว่ายน้ำมันเป็นกีฬาที่แบบเราลงน้ำซ้อมอาทิตย์หนึ่งสมมติเราซ้อม9 session เราอยู่กับตัวเองไปแล้วแบบ20 ชั่วโมงอย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้คุยกับใครเราอยู่กับความคิดตัวเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าร่างกายจริงๆเรารู้ว่าถ้าเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นเราต้องทำอะไรแต่มันก็จะมีอีกไซด์หนึ่งของความคิดเราที่รู้สึกว่าขี้เกียจเหนื่อยอะไรเงี้ยจะไหวไหมอะไรเงี้ยคือเหมือนผมรู้สึกว่ามันต้องแบบคอมมูนิเคทกับตัวเองเยอะมากแล้วมันต้องเอาชนะความคิดตัวเองให้ได้ซึ่งการเบิร์นเอาท์ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่นักกีฬาทุกคนเจอแต่ว่าวิธีการดีลหรือโซลูชันของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันครับแต่ผมก็จะมีแบบแรงบันดาลใจในเห็นนักกีฬาโอลิมปิกอดัมพีตี้เคเลบเดรเซลที่เหมือนแบบโอเคเขาแข่งแมตช์ใหญ่ๆเสร็จแล้วเขาก็แบบให้เวลาตัวเองเขาเรียกว่า take time off ไปซึ่งหลายๆคนก็ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมเบิร์นเอาท์โซลูชันเนี่ยเวิร์กก็คือให้เวลากับตัวเองครับก็เหมือนมีเวลาให้กับตัวเองเพื่อจะได้ทำให้เราสามารถยังแบบว่ายน้ำใช่ครับไม่เพรสเชอร์ตัวเองเยอะเกินไปหรือว่าเปิดโอกาสให้เราได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆได้ไปกินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนบ้างได้ไปใช้เวลานอกสระว่ายน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอยากให้พูดถึงช่วงเวลาที่แบบเหมือนคุณติดทีมชาติหรือนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติเนี่ยชีวิตมันเป็นยังไงครับเหมือนว่ามันต้องชีวิตประจำวันหรือว่าทีมชาติช่วงที่ติดทีมชาติผมติดทีมชาติชุดใหญ่คือจริงๆผมติดเยาวชนมาตั้งแต่ตอนอายุประมาณ12ครับแต่ว่าก็จะไม่นับเป็นทีมชาติชุดใหญ่ทีมชาติชุดใหญ่คือการแข่งที่แบบไม่กำหนดอายุก็คือทุกอายุแข่งรวมกันหมดสำหรับผมก็คือผมติดตอนอายุ18ซึ่งมันเป็นปีที่ผมเข้าจุฬาปี1พอดีคือเหมือนแบบ everything start พร้อมกันแล้วปีนั้นผมค่อนข้าง struggle อย่างที่ได้บอกไปตอนแรกใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าถามว่าเป็นยังไงผมรู้สึกว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยมากเลยล่ะแต่ว่าเป็นช่วงที่ผมมองกลับไปแล้วผมรู้สึกว่าผมภูมิใจในตัวเองที่ผมผ่านช่วงนั้นมาได้แล้วก็รู้สึกว่าเราฮาร์ดเวิร์กมากมีแบบฮาร์ดชิพเยอะมากแบบในช่วงที่เป็นนักกีฬาไม่ว่าจะการเรียนอาจจะประมาณ 30% แต่ว่าสตรักเกิลในฐานะการเป็นนักกีฬาไม่ว่าจะแบบเรื่องการซ้อมที่มันอินเทนส์ขึ้นเรื่องการพักผ่อนที่แบบเราต้องแบ่งเวลาพักผ่อนด้วยแต่ว่าเราก็ต้องเรียนด้วยหรือว่าเราต้องทำอะไรอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นเพรสเชอร์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ได้เราอยากว่ายเวลานี้ให้ได้เราอยากไปแข่งแมตช์นี้เราต้องทำอะไรเราต้องซ้อมเยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือทุกคนอยู่ตรงนั้นทำเหมือนกันหมดเราจะทำไงให้เราจะ improve ยังไงให้เราแตะขอบสระคนแรกหรือว่าผ่าน qualify แต่ละแมตช์ระดับโลกเขาก็จะมีเกณฑ์ qualify มาแล้วก็จะแบบเราว่ายรายการนี้ถ้าสมมติว่าตอนนั้น PB สมมติว่าผม
ผมว่ายฟรี151.42แต่ผมต้องว่ายให้ได้ต่ำกว่านั้นทุกเสี้ยววินาทีมันมีความหมายหมดเลยครับแล้วเราเหมือนเราต้องแข่งกับตัวเองคือในไทยครับไม่ใช่ว่าเราแตะขอบสระคนแรกแล้วเราจะถูกคัดเลือกให้ได้ไปแข่งแมตช์ต่างประเทศที่แบบเป็นแมตช์ใหญ่ๆเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วมันก็คือการแข่งกับตัวเองที่เราจะทำ personal best เราจะ make PB ได้ไหมเราจะทำลายสถิติตัวเองได้ไหมอะไรเงี้ยทุกอย่างมันคือแบบ every minute counts every second counts หมดเลยใช่ค แส รับ ดงว่าทุกวินาทีอะไร ทุกวินาทีมีความหมายหมดเลย ความหมายหมดเลย เราซ้อมเป็นปีเราซ้อมหลายๆเดือน เพื่อมาแข่งแค่แบบไม่กี่วิอ่ะใช่แล้วมันก็เลยแบบกดดันมากๆผมว่าระยะสั้นด้วยใช่ครับผมก็คือเหมือนแบบมันเป็นช่วงเวลาแค่สั้นนิดเดียว20วิ50วิแต่แบบก่อนหน้านั้นที่เราจะกระโดดลงสระในวันแข่งอ่ะมันใช้เวลาหลายเดือนมันใช้เวลาเป็นปีในการฝึกซ้อมเลยครับใช่หลายๆอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราแพลนครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าในช่วงนั้นอ่ะคือผมก็รับมือกับความผิดหวังมาเยอะจนผมสามารถดิวได้ในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย เป็นช่วงวัย18 19ที่ ใช่ คุณ ครับ เริ่มเข้ามหาลัยแล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ผ่านมาได้แล้วถ้ามองย้อนกลับไปเป็นไงครับณวันนี้มองย้อนกลับไปใน มองย้อนกลับไป ช่วงนั้นเป็นความรู้สึกแบบไห มันเป็นความรู้สึกปน คือรู้สึกภูมิใจด้วย เออ แล้วก็รู้สึกสงสัยแล้วกันว่าตัวเองนะตอนนั้นอ่ะผ่านมาได้ยังไง เพราะว่าคือผมจะมีไดอารี่เป็น journal แล้วกันที่เขียนตอนไม่ได้เขียนหรอกก็คือเหมือนแบบเป็นอัลบั้มของเซตเป็นโปรแกรมที่เราวาดช่วงเก็บตัวที่ญี่ปุ่น ช่วงเก็บตัวกับโค้ชออสเตรเลียก่อนไปซีเกมก่อนไปแมตช์นี้อะไรเงี้ยแล้วผมก็จะแบบมีจดว่าเอ้ยเราว่ายเวลาเท่าไหร่ฮาร์ทเรทเราเท่าไหร่มีคิดถึงว่ายน้ำบ้างก็กลับไปดูอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโหทำไปได้ไงอ่ะแบบทุกวันเนี้ยกลับไปว่ายแค่ไม่ถึง1/10ของที่เคยทำอ่ะก็รู้สึกเอ้ยใจเราเต้นแล้วฮาร์ทเรทเราขึ้นสูงแล้วฟิตเนสเราแบบไม่ถึงนะช่วงนั้นแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบตอนนั้นแบบเราก็แบบว่าทุ่มเทมากๆจนแบบว่าเรามีฟิตเนสหรือว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติในเลเวลนั้นอ่ะผมรู้สึกภูมิใจแล้วกันครับแต่ว่าก็รู้สึก amaze กับสิ่งที่ตัวเองทำหรือว่าโปรแกรมที่เคยวาดอะไรเงี้ยแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบตอนนั้นอ่ะผมทำได้คือมีทีมเมทคือมีโค้ชที่เข้าใจเรามีทีมเมทมีเลนเมทที่วาดโปรแกรมเดียวกันแล้วมันเหนื่อยไปด้วยกันคือผมจำได้แบบคิกเซตเงี้ยปวดขาแล้วเราต้องเดินขึ้นหอแบบก็บ่นไปด้วยกันอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันคือความที่แบบว่าI'm not in this alone อะแบบ we struggle together and we success together ใช่ครับ ก็เหมือนกับจริงๆการติดทีมชาติมันก็เป็นทั้งความภาคภูมิใจด้วยแล้วก็แต่ส่วนหนึ่งมันคือคล้ายๆเป็นแรงกดดัน ใช่ครับผมจริงๆมันก็คือความภาคภูมิใจที่เรามีธงชาติอยู่บนอก แต่มันก็คือความกดดันที่เราจะเอาเหรียญกลับมาได้ไหมเราจะว่ายเร็วขึ้นได้ไหมเราจะทำผลงานดีไหมเราจะทำเป้าหมายได้ตามเป้าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เราทำเต็มที่แล้วอ่ะก็แค่ยอมรับมันแล้วก็แบบว่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย จริงๆถ้ามองว่ากีฬาว่ายน้ำก็เป็นเหมือนแพชชั่นของคุณอย่างหนึ่งแล้วครับอะไรมันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเควงการบันเทิงหรือว่าการแสดงมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณสนใจหรืออะไรเงี้ย จริงๆผมไม่เคยมองวงการบันเทิงเลยครับไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาเป็นนักแสดงหรือเป็นดาราหรือแบบต้องมาเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเลยอะไรเงี้ยไม่เคยอยู่ในความคิดเลยแต่ว่าจุดเปลี่ยนมันคือช่วงโควิดนั่นแหละครับที่ผมได้มาแคสซีรีส์แล้วก็ได้เข้ามาริมรถในวงการบันเทิงแล้วกันแล้วผมรู้สึกว่ามันสนุกดีแล้วก็เหมือนผมรู้สึกว่าคนรักเราในแบบที่เราเป็นแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่เราคนละแบบกับการเป็นนักกีฬาแล้วคนเห็นเราในเวอร์ชันนักกีฬาครับซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบในมุมนี้อะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าจุดเปลี่ยนของการที่ผมเป็นมาทางเนี้ยคือผมรู้สึกว่าณวันหนึ่งนะไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนเราเคยเห็นตัวอย่างของนักกีฬาว่ายน้ำแล้วอะไรเงี้ยคือต้องยอมรับว่าในไทยอ่ะกีฬาว่ายน้ำเป็นกีฬาอาชีพไม่ได้ไม่ใช่กีฬาที่ป๊อปปูล่าเหมือนกีฬาอื่นๆที่เราสามารถดู for a living อ่ะคือทำเพื่อเป็นเทิร์นโปรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือจุดหนึ่งอ่ะเราก็ต้องไปทำอาชีพอื่นอยู่ดีอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าโอเคเราก็คุยกับตัวเองว่าเราจะทำไปถึงจุดไหนเราถึงจะไม่รู้สึกว่าเราเสียเวลา
18 ปีที่ผ่านมาเราจะรู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยคุ้มค่ากับเวลาที่เราทำมาแล้วอะผมก็คุยกับตัวเองว่าโอเคจนถึงแมตช์นี้นะแล้วพอตอนแรกอะมันยากมากเพราะว่ากว่าผมจะคุยกับคนในครอบครัวก็จะคุยกับแม่คือพอไม่เคยคิดเรื่องวงการบันเทิงอะครับมันก็จะมีความคิดที่ว่าหรอหรือมันก็จะมีความคิดที่รู้สึกว่าอย่าเลยจะดีไหมอะไรเงี้ยหรือว่าจะไปได้ไกลไหมอะไรเงี้ยครับจะมั่นคงไหมอะไรเงี้ยคือมันมีความคิดเข้ามาเยอะมากแต่ว่าผมรู้สึกว่าโอเคเรื่องนั้นอ่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงแต่เราแบบไม่ปิดกั้นโอกาสตัวเองเพราะโอกาสมันอยู่ตรงหน้าแล้วณวันนั้นที่เราต้องตัดสินใจอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องว่ายน้ำอ่ะคือผมค่อนข้างมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองณจุดที่เราเข้าใจชีวิตแล้วเข้าใจว่าเอ้ยเราใกล้เรียนจบแล้วเราพยายามเต็มที่แล้วมันได้ถึงจุดไหนโพสิชันของการว่ายน้ำของไทยถ้าเทียบกับระดับโลกเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือผมแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วอะผมคุยกับตัวเองจนผมรู้สึกว่าโอเคแบบนี้แมตช์สุดท้ายแล้วแขวนหมวกแขวนแว่นแล้วก็มาตั้งใจฝั่งแสดงอะครับใช่ก็แต่จริงๆเรื่องฝั่งวงการบันเทิงผมก็ไม่ได้คิดว่าเราต้องจริงจังหรือเราจะต้องเป็นแบบดังหรืออะไรขนาดนั้นคือผมรู้สึกว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วการให้เวลามันตอบเราแล้วกันว่าเราเหมาะที่จะทำตรงนี้จริงไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้ววงการบันเทิงมันเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับผมมากๆคือผมกล้าพูดเลยว่าผมไม่เก่งอะไรสักอย่างหนึ่งเลยในวงการนี้ผมต้องเริ่มจากศูนย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสดงร้องเพลงเต้นหรือการเจอผู้คนการคุยกับคนที่เราไม่รู้จักอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมหมดเลยแล้วผมก็ต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบคือชอบมีคนถามผมว่าว่ายน้ำหรือเป็นนักแสดงยากกว่าคือผมบอกเลยว่ามันยากคนละแบบคือว่ายน้ำมันเป็นสิ่งที่เราฝึกมาตั้งแต่เด็กอะเราฝึกจนเก่งแล้วอะแต่มันมีคนที่เก่งกว่าเราอะเราจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นได้ยังไงแต่อันเนี้ยมันคือเราไม่เก่งเลยแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนตอนที่เราเป็นเด็กอะแต่เราเพิ่งมาเริ่มนะวันที่เราอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันต่างกันนะครับใช่แต่ว่าก็อันนั้นก็คือจุดเปลี่ยนที่มันก็เป็น turning point อีก turning point หนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่ในชีวิตครับแสดงว่าคุณคิดมาดีแล้วว่าโอเคเราจะว่ายน้ำถึงจุดหนึ่งก็ใช่ครับรายการสุดท้ายนี่คือรายการอะไร เอเชียนเกมครับที่หางโจวครับ2023นั่นก็คือเป็นรายการสุดท้ายที่คุณใช่ครับเป็นปีที่ผมรับปริญญาด้วยใช่ก็คือผมมาเรียนจบธันวา2022แล้วก็มีเวลาอีกประมาณเกือบ 8-9 เดือนนะครับในการที่ซ้อมแล้วก็ไปแข่งเอเชียนเกมนัดสุดท้ายก็ทุกอย่างก็ผ่านกระบวนการคิดไปอย่างดีแล้วครับเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนที่เป็นคนชอบแพลนเส้นทางตัวเองครับผมเป็นคนมีแพลน A แพลน B ชอบคิดเผื่อเพราะว่าชอบความมั่นคงความ stable ครับอะไรที่ดูไม่แน่นอนนี่ไม่พยายามจะหลีกเลี่ยงอะไรที่ดูไม่แน่นอนอาจจะลองเสี่ยงดูแต่ว่าต้องมีแพลน B ครับพอได้เข้ามาในวงการบันเทิงแล้วครับคิดยังไงกับอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่ดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วไม่ง่ายครับคือเหมือนมันความยากมีหลายอย่างครับคือผมรู้สึกว่าโอเคสกิลที่เห็นคนอื่นเห็นชัดๆก็คือเรื่องของการแสดงที่แบบว่าโอเคเราอาจจะ improve ได้ตามประสบการณ์ตามระยะเวลาหรือว่าความเหมาะสมของบทบาทอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็เรื่องของการพูดทักษะในการ communicate ออกไปเนาะแล้วก็ผมรู้สึกว่าที่สำคัญที่สุดคือความเป็นตัวตนคือผมรู้สึกว่าคนจะชอบเราหรือไม่ชอบเรามันก็อยู่ที่ทัศนคติหรือตัวตนของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ง่ายอ่ะใช่แล้วก็บางอย่างผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับ position ของตัวเองด้วยก่อนที่จะมา GMM อะครับผมก็เคยอยู่ในเอเจนซี่มาหรือว่าเคยอยู่แบบอิสระมาอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาเป็นจังหวะของชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ว่าคนที่หน้าตาดีหรือคนที่เก่งแล้วจะมีคนชอบอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันก็ต้องแบบหลายๆปัจจัยหลายๆแฟกเตอร์ในการที่จะถูกคนพบอะไรเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันคาดเดาไม่ได้เลยมันไม่เหมือนว่ายน้ำคือโอเคถ้าเราว่ายเร็วคนรู้จักชื่อเราแน่นอน like you make your own name แต่ว่าการแสดงเราแสดงเก่งอ่ะบางทีไม่มีคนดูทำยังไงให้มีคนดูอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามัน
ปัจเจกมากครับคือผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย มันไม่ได้บอกว่าขึ้นอยู่กับเวลาเหมือนว่ายน้ำอะไรเงี้ย ใช่มีความแตกต่างกัน ใช่ครับ แต่คุณเอาอะไรบางอย่างจากกีฬาว่ายน้ำมาปรับใช้ไหมหรือว่าสิ่งที่ คือผมรู้สึกว่าตอนที่ผมว่ายน้ำอ่ะจิตใจผมเข้มแข็งในระดับหนึ่งแล้วนะแต่พอมาอยู่เป็นนักแสดงอ่ะผมรู้เลยว่าผมไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนตอนที่เป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยคอมเมนต์หรือโอปิเนียนของคนอื่นอะมันไม่ได้ reach เรามากเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่พยายามและคนที่อยากสำเร็จอ่ะคือตัวเราเอง เราจะไปสนใจในnegativeคอมเมนต์ทำไม จะมาผิดหวังแทนเราทำไม ในเมื่อคนที่ผิดหวังที่สุดคนที่เหนื่อยที่สุดคือเราอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นนักแสดงอ่ะผมรู้สึกว่าเราอยู่ในสปอตไลท์ที่มันมากกว่าเดิมอีก มีโอปิเนียนเข้ามาเยอะกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ handle ไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าเราก็เป็นแบบมือใหม่อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับผมแต่ว่าข้อเสียของผมคือผมเป็นคนเซนซิทีฟแล้วผมเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นคนชอบเก็บมาคิดคือเราอะถ้าเลือกได้ผมอยากจะเข้าไปอธิบาย ให้ทุกคนฟังเลยว่าเรื่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าพออยู่ตรงเนี้ยมันทำไม่ได้ เราเราไม่สามารถทำให้ทุกคนมาเข้าใจเราได้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องแบบทำความเข้าใจถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่เข้าใจมันก็ตามอะไรเงี้ยใช่ครับ ปล่อยผ่านไปบ้างอะไรอย่าง ปล่อย เงี้ย ผ่านไปบ้างอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคำถามท้ายๆแล้วครับเป็นว่าสิ่งที่คุณอาจจะอยากพิสูจน์ตัวเองในอีก 2-3 ปีข้างหน้านี้คืออะไรครับ ผมอยากเล่นหนังหรือว่าแบบหนังใหญ่อะครับภาพยนตร์นะ ผมอยากเล่นภาพยนตร์หรือว่าเล่นซีรีส์ที่แบบว่าท้าทายมากขึ้นบทบาทที่ยากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อยากพิสูจน์ด้านของการออนสเตจอะไรเงี้ยที่แบบเราไม่ถนัดเลยอะไรเงี้ยอย่างปีนี้ผมก็มีคอนเสิร์ตตอนปลายปีอะไรเงี้ยก็อยากให้คนเห็นว่าเราแบบพยายามแล้วเราเก่งขึ้นนะหรืออะไรเงี้ยครับใช่ก็พยายามตรงนี้อยู่ครับพยายามหนักมากๆครับผมใช่ นี่ปีนี้มีผลงาน ปีนี้มีซีรีส์ครับผมมีซีรีส์3เรื่องครับก็คือจะเป็นมีสิทธิ์และลูกพีชของ Peach and Me ครับผมแล้วก็มี You Maniac เดี๋ยวจะรักษาให้บ้าครับแล้วก็มี Surf and Love ครับผมที่เป็นหนักเซิร์ฟแล้วก็มีคอนเสิร์ตที่เป็น William S First Concert ตอนเดือนธันวาครับใช่ ผมก็ถือว่าโปรเจกต์เยอะเหมือนกันแต่ว่าทุกวันนี้คือคุณก็ลุยงานด้านการแสดงเต็มตัวเหมือนกัน ใช่ครับ แต่ก็ยังอยากออกไปเล่นนอกบ้านบ้างออกไปเจอนักแสดงมืออาชีพที่แบบว่าเป็นแบบบิ๊กเนมอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมอันนั้นคือเป้าหมายในอนาคตที่แบบว่าถ้าวันหนึ่งเราแบบมีชื่อเสียงมากพอเราอาจจะไปถึงจุดนั้นได้อะไรเงี้ยครับ พอได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงคุณชอบอะไรบ้างครับ ทุกวันนี้คุณชอบอะไรใน ชอบอะไรบ้างเหรอครับผมรู้สึกว่าชอบในเรื่องที่มีคนพบเรามากขึ้นคือผมรู้สึกว่าผมก็ try hard มาตลอดเราก็พยายามในแบบของเรามาตลอดบางทีคนไม่เห็น แต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนคนเห็นเรามากขึ้นว่าพยายามนะหรือว่าเรา try hard มานะอะไรเงี้ยเส้นทางเราไม่ได้ง่ายนะอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันทำให้เราไปต่อได้มันเป็นกำลังใจที่เรารู้สึกว่าat least เราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับ มีคนมาสอบแบบว่าเรื่องไงแบบอยากให้คุณสอนว่ายน้ำบ่อยไหม มีช่วงหนึ่งผมรับสอนว่ายน้ำเหมือนกันใช่เพราะว่าก็ตอนนั้นใกล้เรียนจบแล้วก็มีคิดเหมือนกันว่าหรือว่าเราจะไปเป็นโค้ชดีเพราะว่าเราก็มีรู้จักกับเพื่อนที่เป็นโค้ชในโรงเรียนนานาชาติหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งก็เป็นอีกเวนึงที่รู้สึกว่าหรือว่าอันนี้จะเป็นทางเวของเราเพราะว่าเรารู้สึกเราสอนได้อะไรเงี้ยครับใช่ โอเคครับความรู้สึกวันนี้ที่มาถ่ายแฟชั่นกับ GQ แล้วก็นาฬิกาวัชรองเป็นยังไงบ้างครับ ครับผมก็วันนี้ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาถ่ายกับวัชรองครับผมเพราะว่าก็เป็นแบรนด์ที่ผมเคยเห็นอยู่แล้วแบบรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ถ้าเป็นเรื่องนาฬิกาเนี่ยก็คือเป็นแบบท็อปเทียร์เลยครับก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาถ่ายกับ GQ ด้วยครับผมแล้วก็ได้ใส่นาฬิกาวัชรองด้วยครับ That's all for today. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you in another episode very soon.